วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะอากาศเปลี่ยนอย่างนี้มาชวนทำต้มแซ่บน่องไก่คีโตกันเลยนะคะช่วยนะคะสร้างภูมิคุ้มกันได้อีกทางหนึ่งนะคะแถมสบายพุงค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะหั่นตะไคร้ก่อนนะคะแล้วก็ปุบกระเทียมนะคะไว้ค่ะรวมถึงข่าหลังจากนั้นมาหั่นผักชีค่ะและสับน่องไก่กันเลยนะคะซึ่งเราจะใช้น่องไก่อยู่ประมาณ500 กรัมนะคะหลังจากนั้นมาตั้งน้ำกันค่ะแล้วนะคะเราก็เอาเครื่องสมุนไพรต่างๆลงไปนะคะต้มจนน้ำเดือดค่ะใส่น่องไก่ลงไปเลยค่ะรอน้ำเดือดอีกรอบนะคะพอน้ำเดือดอีกรอบรีไฟต่ำเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะคอยทยอยเอาพวกนี้ออกให้หมดเลยนะคะที่มันลอยๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะได้น้ำซุปที่ใสนั่นเองค่ะเอาออกหมดแล้วนะคะค่ะเราก็มาตำพริกกันนะคะโดยที่จะใช้อยู่ประมาณ7 เม็ดใครจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะเอาพริกไปใส่ในหม้อเลยค่ะตามด้วยน้ำมะนาวค่ะและน้ำปลาค่ะอันนี้ตามชอบนะส่วนตัวใช้แค่นี้ค่ะหลังจากนั้นมาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะร้อนๆอย่างนี้ค่ะโรยด้วยผักชีฝรั่งนะคะเสร็จแล้วจ้าแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะเมนูง่ายๆค่ะกับต้มแซ่บน่องไก่คีโตนะคะไปทานข้าวก่อนนะคะลองไปทำกันดูอร่อยอย่างไรมาบอกกันบ้างเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า